ทรึมทุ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 มทรึมทรึมทุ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 มเดี๋ยวนี้ติดเบ็ด100มากเพราะว่าเวลามันได้มันก็แบบได้จริงได้จังนะบัดเวลาบ่ไรนะบัดเวลาบ่ไรนะก็ไรอีดิอัน1 2 3 400กู500โอ้โห600 700 800อีกแล้วเหรอเจ๊เขียวพารวยคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีการใช้คำไม่สุภาพหรือคำหยาบคายไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเดี๋ยวจะเดี๋ยววันนี้กับเจ๊เขียวพารวยอีกเช่นเคยเด้อจะเด้อเมื่อนี้นะเจ๊เขียวมาเก็ตลักกินโกอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมบ่มีอย่างมากมายค่ะเล่นทุนน้อยคนน้อยคือเก่าเนาะตามสเต็ปสไตล์เจ๊เขียวเด้อจะเด้อสำหรับคนขี่งกอย่างเฮาเนาะตัวน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะไปเลยจ้ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกดออโต้เลยดีกว่านะทุกคนนะปลายเดือนแบบนี้นะทุกคนเจอกันหน่อยนะกับทุนน้อยๆนะมาดูกันว่ามันจะแตกก่อนหมดเดือนไหมนะทุกคนมาดุนว่าเบิ่งเอาเด้อสูเอ้ยโอ้โหเงียบกริบแบบนี้นะพอได้อ่อมบ่เนาะสูเอ้ยพี่น้องจ๋าคลิปที่แล้วบอกเลยนะคลิปแล้วแบบแตกงงมากนะอยากให้ทุกคนกลับไปดูก่อนนะป้าแบบแตกข้างแตกเนี่ยแตกเป็นหมื่นดอกเดียวนะตอนแรกแบบเจ๊เขียวหมดตูดไปแล้วนะคลิปที่แล้วก็คือแบบบุญบาปฝืนขึ้นฉีบตอนท้ายเกมนะก็คือแบบปึ้งเดียวโอ้โหรวยเละเลยจ้าเงินรางวัลก้อนโต78 บาทนะจ้าทุกคนเมิร์ดจ่อยวันนี้ออโต้เราถือว่าได้นะโอ้แซลมอนไปบาทเดียวถือว่าได้อยู่นะทุกคนเดียวอะ200แล้วนะจากทุน48 บาทเด้เงินรางวัลก้อนโต66 บาทเลยจ้ะเด้อสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะขอคนละ1การติดตามให้เจ๊เขียวหน่อยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊เขียวเนาะให้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเนาะซื้อเดือนหน้านะตามหา400นะ400ซับสไครบ์เด้อตอนนี้319แล้วทุกคนใครจะเป็นคนที่320ของเจ๊เขียวเนาะโอ้ยมาลุ้นกันเด้พี่น้องเดี๋ยวเดือนหน้าแจกอีกแน่นอนนะติดตามไว้เลยเด้อทุกคนบ่ติดตามบ่ได้เด้อมา45 บาทแล้วไปเงินรางวัลเมกะ135 บาทเดี๋ยวไปแบบรวดๆเร็วๆสับๆเลยเด้อโคมแดงมากว่ะ72 บาทว่ะโคมแดงมายามไหนที่สแต็กแบบลื่นหนาลื่นตาข้าเจ้าเด้อสูงโอ้โห400 บาทนะทุกคนโอ้โหได้อยู่เด้อได้เรื่องอยู่เด้อกับเบ็ด3เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่านะโอ้โหเกือบทั้งหน้ากระดานนะแต่ได้10 บาทนะแซลมอนไปบวกคูณ2ไปอีกโอ้ย14 บาทจังไหนไปบวกคูณ2นะแมวทองยังไงวายช่อง2ไปเลยมีต่อบอมีเนาะเงินรางวัลก้อนตัว60 บาทนะเดี๋ยวปรับเบ็ดเพิ่มสักหน่อยนะทุกคนนี่คูณ6แล้วบัดนี้สูเบิร์ดไปสูโอเคออโต้หมดแล้วเด้อเงินรางวัลก้อนตัว71 บาทนะทุกคนบัดนี้ไปโหลดเบ็ด5นะเบ็ด5เด้อพี่น้องจ๋าลุยโอ้ยว่าจะกดออโต้โอ้โหคูณ8แล้วไม่ธรรมดาวะวายช่อง3เอาไงดิเอาไงยังไงต่อโอ้โหตามด้วยวายช่อง2อีกมีวายอีกเปล่าโอ้โหมีว่ะวายช่อง3ว่ะมันต้องจัง4นะเงินรางวัลก้อนโตนะ174 บาทบ้าขนาดเบ็ด5นั่นนี่ไม่อยากจะพูดเลยนะถ้าเบ็ดเยอะกว่านี้มันจะปันไดนะสูมันจะแตกมันไดวายช่อง2นะคูณ8ไปดิไม่ธรรมดานะน้องเหมียววันนี้นะน้องแมวนรกของเรานะถือว่าได้อยู่นะสำหรับจะสิ้นเดือนแล้วนะยังถือว่าแจกก่อนจากอยู่เลย อีดีได้สูแล้วเรามาดูต้นเดือนหน้าแล้วมันจะเป็นยังไงนะบอกเลยว่าเดือนนี้เจ๊เขียวแบบซบเซากว่าเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วยังว่าปังปุริเยมาเป็นเบไอโกะอยู่เลยเดือนนี้ค่อนข้างซบเซาลงมาน้อยนึงนะทุกคนแล้วมันรอดูเดือนหน้าว่ามันจะปังไหมเมื่อกี้เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะนะ400 บาทดิไปเงินรางวัลก้อนโต144 บาทเด้อพี่น้องจ๋าโอ้โหหลักพันแล้วนะคูณ4ไปปาติโทขอแบบบักเอฟนะพี่น้องขอบักเอฟนะจ้าไปดีโอ้โหดอกนี้ได้นะได้เลย
ว่าจนปากเปียกแล้วพี่น้องจ๋าอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดนะเพิ่มเบ็ดเป็นสัก10เลยนะทุกคนมาเบิ่งกันเด้อว่ามันสิเป็นจังไดอุ๊ยยิง1,000นะเป็น20ได้เลยนะทุกคนไปโหลดมานี่ออโต้ไปสัก10นะบัดนี้โอ้โหแตกให้สักดอกไหมนี่เฮ้ยไม่แตกสักดอกเลยอ่ะเดี๋ยวนะไม่เป็นไรเอาใหม่สู้เว้ยสู้อ่ะเอ้ยมาเริ่มมาว่ะเอาอีกดิยังไงเอ้ยได้ไหมได้ทุนขึ้นมาเนาะสูกดไปตั้งแบบต้อง20ครั้งละสูยูโตว่ะ1,200ว่ะทุกคนสูอ่ะไปอีกเฮ้ยเพิ่มเบ็ดดีกว่าเผื่อรอบนี้มันแตกมันจะได้แบบกลับคืนมานะที่เสียไปเมื่อกี้นะเบ็ด30เลยแล้วกันนะทุกคนไปออโต้อีก10เงี้ยวไปโลดเงี้ยวไปเลยมาอยู่นะมาอยู่น้อยมานิดมาหน่อยนะมานิดมาหน่อยจริงๆนะทุกคนโอ้บอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นแบบนิ่งๆเนาะน้ำนิ่งไหลลึกได้นี่มานี่เอาไปต่ออีกอ่ะสู้ตายค่ะสู้ตายนะจะเอาหลังจากที่มันเสียมาหลายเนาะมันต้องแตกให้บ้างแล้ววะเริ่มมาว่ะไอ้ยะมันต้องจังสี่เลยไหมเมื่อกี้แบบเสียไปไรเสียหายหลายแสนนะมันต้องกลับมานะไปยังไงสแกตเตอร์มาไหมเหมือนจะโอ้โหเงินรางวัลซูเปอร์เมกะ1,900ด้วยจะเด้อสแกตเตอร์ไม่มาเลยนะวันนี้ยังบ่เห็นโพมาเลยสูวายช่อง2นะน้องเมียวแบบโอ้ยใหญ่จริงใบพัดมาอีกแล้วโอ้ย144 บาทดอกนี้นะดอกจังจริงๆเลยนะเอาจังไหนต่อไปนี่เอาอีก2หมุนนะไปเลยไปดิมาแล้วในที่สุดนะโอ้โหถามหาปุ๊บมันจะมาไหมคิดว่าจะมานะแม่มีอีกถาเบิ้งเลยรัสูมาไหมมาแน่นอน2-3นั่นว่าตัวจังไหนสแกตเตอร์มันก็ต้องขาวพี่น้องจ๋า5 ตัวว่ะเดี๋ยวนี้แบบชอบแถมนะสแกตเตอร์มันตรงจังสีนี่ไหมใจชื่นขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้เจเขียวเด้ของอันนี้โอ้ยกระเบ็ด30นะสแกตเตอร์เข้านะถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิปังปรียวแต่นบีไอโกะบ่สำหรับใครที่เข้ามารับชมเจเขียวเด้อลืมบอกเลยเดี๋ยวรับชมเพื่อความเพลิดเพลินด้วยเด้อบ่ได้นำให้ติดตามจังใดก็ตามเด้อเอ้าปากขยับบ่นี่สู่ก็ยังว่าปากขยับบ่เนาะ ลืมเบิ่งปากของโอ้โหดอกเมื่อกี้800เลยนะปาติโถมันต้องแต่งอย่างนี้สิคะมันถึงจะถึงพริกถึงขิงถึงพริกนะไปนี่มาเบิงกันเด้มันสิแตกต่อดิแตกต่อไปเลยอีหนูเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยนะเพิ่มเบ็ดเลยสูน้ำขึ้นให้รีบตักนะทุกคนน้ำขึ้นให้รีบตักเลยตักเลยค่ะคูณ14แล้วนะทุกคนโอ้โหจบที่คูณ14ว่ะเงินรางวัลรวม 2,000 แล้วทุกคนอุ้ยเลิศนะทุกคนเอาปะนี่เอาละเด้อเดี๋ยวนี้ติดเบ็ด100มากเพราะว่าเวลามันได้มันก็แบบได้จริงได้จังนะบัดเวลาบ่ได้นะบ่ได้อีดิอัน1 2 300 400กู500โอ้โห600 700 800อีกแล้วเหรอประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเมื่อวานอีกแล้วเหรอพี่น้อง
แต่ไม่เป็นไรค่ะโชคดีนะเดี๋ยวนะเอาไปเลยใจไปเลยค่ะช่วงนี้เจ๊เขียวบ่ขี้งกเด้อค่ะเด้อเอาไปกันต่อนะกับหมุนออโต้10ไปโหลดจ้ะจ้าเอ้ยมาไหมสักดอกไม่มาให้เลยเหรอเฮ้ยเกินปุยมุ้ยข้องใจเดี๋ยวมันจะไม่ให้สักดอกจริงๆเหรอทุกคนมันเป็นไปบ่ได้เด้เอ๊ะปลายเดือนแบบนี้นี่มันจังไดโน้สูเอาไม้เบิ่งกันนะอย่างน้อยมันก็ต้องแบบว่าอย่างน้อยมันก็ต้องแบบอันมาอยู่นะทุกคนจริงๆเห็นไหมเหลือมากแล้วปะเนี่ยโอ้เมื่อกี้มันแบบเงียบกริบนะพอได้อยู่ได้ขึ้นมาสู่เป็นแต่ได้เงินขึ้นบอกกูกดไหลเด็ได้คืนอยู่มั้งทุกคนยังไม่มั้งหรอกยังบ่ได้โอ้ยแต่หรอกเมื่อกี้ได้เลยมาอีกแล้วสแกตเตอร์ปฏิโทโอ้ยบอกมาว่ะโอ้ยเอาปฏิเทมาเอาปฏิเยเอาปฏิพืดบอกมาว่ะ เงินรางวัลไม่กัด 1,000 ไม่ใช่ 4,000 นะทุกคนเฮ้ยบ่ธรรมดาด้วยนี่บ่ธรรมดาอะไปกันต่อนะไหนก็ไหนแล้วเมื่อกี้ได้มาเพิ่มใช่ไหมใส่ไปเพิ่มอีกจ้าเพราะว่าตอนแรกได้ 6,000 นั้นแล้วเจ๊เขียวแบบซื้อไปเนาะซื้อออโต้ไปมันก็เสียแต่พอมันได้ปั๊บมันได้แบบข้ามมาเลยทุกคนโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะเฮ้ยเอาไปอีกนะออโต้ไปอีก1เลยคนบ่มีเวียกเนาะสูไปคูณ8แล้วเหรอดอกนี้นะโอ้โหเจ๋งเจ๋วนะเฮ้ยปฏิโทโอ้โหอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะมาแบบเมื่อวานมาแบบเผลอมาแบบแกล้งนะทุกคนตอนนั้นมาแบบจิบน้ำตอนนี้มาแบบตาเบลอนะตาเบลอไปแล้ว1เอาไปนี่ว้าไหนขอแบบตบท้ายนะตบท้ายเนาะสูเอาไปนี่พูดเลยว่าบ้ากับบ้าสันเด้อเอาไปนี่ปึ้งถ่าเบิ่งโหลดไปนี่รวยไม่แบ่งรวยไม่เผื่อแน่นอนนะโอ้โหสูโอ้โหค่อนข้างที่จะเงียบกริบนะทุกคนบ่ไหวเด้จังสี่นี่มันบ่ไหวเด้เจ๊เขียวบ่ไหวเด้สิขาดทุนยับเยินนั่นนี่พี่น้องเอ๋ยขาดทุนจริงๆแตกท้ายสูแตกท้ายนะโอ้โหมันแตกแบบนี้มันจะได้คืนไหมเมื่อกี้หมดเป็นหมื่นเลยนะเป็นหมื่นก็พูดได้นะโอ้โหเบ็ดสูงที่สุดในชีวิตสูงที่สุดอีกแล้วล่าสุดนะสูงสุดในชีวิตนะเมื่อกี้เนี่ยเบ็ดเขียวนี่โอ้ยพอแตกอยู่เอาใจชื้นขึ้นมาอยู่ว่างันแบบกูบ่น่าเล่นตัวเลยว่าหาขวมนั่นแตกให้หน่อยโอ้ยเงียบกริบนะเดี๋ยวขอกดเอาอีกสักตบท้ายด้วยแบบ1หมุนนะโอ้โหเมื่อกี้เจ๊เขียวจะตบท้ายเฉยๆนะทุกคนก็ได้กดไปแบบหมุนนึงเอามันเกินไปบ่นี่เกินไปบอกำลังจะออกจากเกมแล้วทุกคนจ๋าโอ้ยบุญมีนะวันนี้บุญมีแต่บุญไม่บังบุญมีแต่กรรมไม่บังเด้อมื้อนี้ไปเอาหน่อยเอ้าสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเจ๊เขียวขอตัวลาไปก่อนนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะก่อนจากกันอย่าลืมเหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์ให้เจ๊เขียวหน่อยเมนต์ยังก็ได้เอาด่ากูก็ได้สู้ถ้าบ่มียังเมนต์ก็ด่ากูโลดเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้เจ๊เขียวไปก่อนนะจ๊ะบาย